สวัสดีครับพบกับผมนะครับเดอะฮั่นคุงนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับตัวเจ้าไมค์โบย่า VY MM1 นะครับซึ่งเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับต่อมาเราก็มาแกะดูกล่องดูข้างในเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้ผมซื้อมา 1,400 บาทนะครับจากดิจิตอลทูโฮมนะครับซึ่งได้ส่วนลดไปประมาณ 7% หรือ 10% นี่แหละของสมาชิกใหม่นะครับเรามาดูข้างในกันเลยนะครับข้างในนี้นะครับผมก็นี่นะครับมีกระเป๋าใส่เป็นของยี่ห้อโบย่านะครับแล้วก็มีอันนี้สายแจ็คอันนี้น่าจะเป็นของใส่กล้องกับไมค์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเขาเขียนไว้อยู่ว่าอันนี้เป็นของโฟกัสอันนี้เป็นของไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของอันนี้เป็นของสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถต่อได้ทั้งกล้อง DSLR แล้วก็พวกสมาร์ทโฟนได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกตัวต่อฮอตชูกับพวกขารองไม้นะครับแล้วก็นี่ครับตัวไม้ตัวหลักสำคัญของมันนี่นะครับเป็นตัวไม้นะครับตัวเล็กๆแค่นี้เองนะครับนี่น่าจะเป็นตัวเสียบแจ็คนะครับอันนี้ก็เป็นตัวรับธรรมดาแล้วก็อันนี้ก็เป็นขนแมวนะครับตัวกันลมยี่ห้อโบย่านะครับเราก็จะมาประกอบดูเลยครับว่าประกอบยังไงนี่ก็น่าจะใส่ตรงนี้ช่างใส่ยากนิดนึงน่าจะประมาณนี้นะครับเอายี่ห้อโบย่าขึ้นจะได้ประมาณนี้ก็ใส่ตัวอันนี้เลยฝอยกันลมนี่นะครับก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามเลยครับเทสไมค์จากกล้องสวัสดีครับพบกับผมเดอะฮั่นคุงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเทสของกล้องนะครับต่อไปผมจะเทสโดยใช้ไมค์ยี่ห้อโบย่านะครับไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเทสอันนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ยี่ห้อโบย่านะครับก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าระหว่างไมค์จากกล้องกับไมค์จากยี่ห้อโบย่าเนี่ยเสียงมันต่างกันขนาดไหนผมก็ยังไม่ได้รู้นะผมยังไม่ได้ฟังทดสอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์นะครับก็ดูความแตกต่างนะครับว่ามันแตกต่างขนาดไหนครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ